เว่ยซานฉันผิดไปแล้วฉันรู้ว่าฉันผิดไปแล้วคุณทำแบบนี้ไม่ได้นะคุณทำแบบนี้ไม่ได้ในท้องของฉันกำลังอุ้มท้องลูกของคุณอยู่ฉันขอร้องคุณขอแค่พิจารณาเพื่อเห็นแก่ลูกได้โปรดไว้ชีวิตฉันด้วยคุณทำแบบนี้ไม่ได้เด็ดขาดคุกเข่าลงถ้าแกกล้าไม่เคารพแม่ของฉันแกต้องถูกลงโทษเริ่มการลงโทษถ้าแกกล้าไม่เคารพแม่ของฉันแกต้องถูกลงโทษบังคับใช้กฎของตระกูลเซียวยงแค่อารมณ์ไม่ดีฉันให้เกียรติแกแล้วแต่แกกลับโยนมันทิ้งไปอย่านะ แกจะยอมจำนนหรือไม่ยอมท้องของฉันปวดมากเร็วเข้าพาฉันไปโรงพยาบาลแกล้งทำเริ่มแกล้งทำอีกแล้วการลงโทษมันสำหรับเขาของคุณมันไม่ใช่ท้องของคุณด้วยซ้ำตอนนี้คุณแกล้งทำอะไรอยู่ไม่ใช่ไอ้ใหญ่นี่สีหน้าของเสี่ยวหยงซีดเผือดมากแล้วมันเป็นเรื่องจริงหรือเปล่าแม่ของเธอและฉันต่างก็เคยคลอดลูกมาแล้วไม่ว่าเธอจะลำบากจริงๆหรือแกล้งทำพวกเราดูไม่ออกเหรอเธอใจอ่อนเกินไปเธอยังปฏิบัติกับแม่ของเธอบังคับให้แม่ออกจากรถและเธอก็ยังทนไม่ไหวที่จะสั่งสอนเธอเมื่อแม่ของเธอแก่ตัวลงและขยับตัวไม่ได้ถ้าเธอทำร้ายแม่ของเธอจะทำอย่างไรในตอนนั้นผู้หญิงแบบนี้เธอต้องทำให้เธอเชื่องอย่างสมบูรณ์ก็ได้ฉันจะฟังพวกคุณทุกคนถูกต้องแล้วแบกนางขึ้นไปบนเศษตะปูผาเล่มเร็วเข้าซ่อนน้ำไว้เร็วเข้าท่านเจ้าสู่มาแล้วเราปล่อยให้ท่านเจ้าสู่เห็นน้ำไม่ได้รีบซ่อนน้ำไว้เร็วเข้าอดทนไว้เร็วเข้าท่านโจนายท่านมาที่ศาลบรรพบุรุษของเราทำไมโจทิงยงอยู่ที่ไหนคุณต้องจำชื่อผิดแน่ๆหมู่บ้านของเราไม่มีใครที่ชื่อหยงโอ้ใช่ท่านโจนายที่นี่เราไม่มีใครเลยจริงๆที่ชื่อโจทิงยงไปหาที่อื่นเถอะตกลงนี่ไม่มีอะไรอยู่ที่นี่หลีกไปเสี่ยวหยงเกิดอะไรขึ้นกันแน่มันเป็นแบบนี้ลูกสะใภ้คนนี้ไม่มีเหตุผลใช่ถ้าเราไม่สั่งสอนเธอจะกลายเป็นคนที่ไม่เกรงกลัวกฎหมายนี่เว่ยซานรีบพาภรรยาของเธอกลับบ้านไปอย่าปล่อยให้เธอมาทำให้อับอายที่นี่อีกลองแต่ต้องเธอแม้แต่ครั้งเดียวดูสิไม่นะคุณตีฉันทำไมกล้าดียังไงมาตีคนเขาเป็นมหาเศรษฐีจริงๆหรือทำไมเขาถึงดูเหมือนชู้รักของเสี่ยวหยงเกิดอะไรขึ้นไปโรงพยาบาลตกลงไปโรงพยาบาลหลีกไปไม่ใช่ถอยไปนั่นภรรยาของฉันคุณรู้โจไม่ต้องการพบคุณหยุดอยู่ตรงนั้นฮัลโหลคุณว่าอะไรนะประธานของเราไปที่อื่นแล้วใช่ตอนนี้ประธานของเราอยู่ที่จุดบริการเขาไม่ได้ไปชนบทพ่อชายแก่คนนั้นโกหกพวกเรามหาเศรษฐีไม่ได้มาที่หมู่บ้านของเราเลยนั่นไม่ใช่เว่ยซานท่านไม่ได้บอกเจ้าหรือว่าท่านเป็นคนที่มีหน้าเมตตาเป็นผู้ชายที่ดูแลครอบครัวท่านจะควบคุมภรรยาของตัวเองไม่ได้อย่างไรนับที่ท่านเป็นถึงรองประธานท่านไม่รู้ด้วยซ้ำว่าภรรยาของท่านกำลังคบกับคนอื่นข้างนอกไม่น่าแปลกใจที่โจถิงหยงกล้าที่จะดูถูกเธอและแม่ของเธอดังนั้นเธอจึงหาคนที่ดีกว่าได้เธอเกาะขาชายชราน้องสะใภ้
ดูเธอสิทำไมเธอถึงมองเว่ยซานภรรยาจะไม่ยืนอยู่เฉยเหมือนคนโง่ใช่ไหม เว่ยซานคนนี้สร้างชื่อเสียงให้ตัวเองได้แต่จะมีประโยชน์อะไรแม้แต่ผู้หญิงของตัวเองเขายังคุมไม่ได้สร้างไร้ประโยชน์สิ้นดี ถูกต้องในหมู่บ้านฝูหมาของเรา ไม่มีผู้ชายคนไหนที่ไม่สามารถควบคุมภรรยาของตัวเองได้ แถมยังออกมาเป็นประธานในพิธีบูชาบรรพบุรุษนี้อีกเหรอมันไม่น่าไปทอแล้วหรือไง เว่ยซานพิธีบูชาบรรพบุรุษที่ดีงามถูกทำลายโดยคนกลุ่มนี้วันนี้ นายต้องให้คำอธิบายกับฉัน ท่านเรื่องนี้ที่จริงแล้วมัน นี่ใครคือเว่ยซาน นั่น ฉันชื่อเว่ยซานเจ้าหน้าที่ มีเรื่องอะไรหรือเปล่าครับ เราได้รับรายงานและบอกว่าคุณขโมยรถยนต์ของคุณโจมูลค่า800,000 หยวนกรุณาส่งคืนรถทันที ฉันไม่คาดคิดว่ารถคันนั้นเป็นของโจทิงหยงจริง ในโลกนี้มีที่ไหนกันที่ภรรยาโทรเรียกตำรวจมาจับสามีตัวเองเว่ยซานท่านถูกผู้หญิงคนนี้หลอกใช้ท่านทำให้หมู่บ้านฝูงหมาของเราต้องอับอายจริงๆนี่เป็นเรื่องที่น่าอับอาย ไม่ครับนี่ ไม่ใช่เจ้าหน้าที่คุณเข้าใจผิดหรือเปล่าครับ นั่นรถคันนั้นเป็นของฉัน ๆ ครับท่านเจ้าหน้าที่ รถหรูคันนั้นเป็นของเสี่ยวซานของเรา รถคันนั้นมันเป็นของเสี่ยวซานของเราจริง ๆ จริงหรือ คุณบอกว่ารถคันนี้เป็นของคุณใช่ไหมถ้าอย่างนั้นกรุณานำเอกสารของคุณออกมาให้ผมดูหน่อย ผม ไม่ใช่ รถคันนั้น มัน คุณไม่มีเอกสารแต่คุณโจได้แสดงเอกสารแล้วรวมถึงใบเสร็จการซื้อรถของเธอด้วยมันเป็นของเธออย่างชัดเจนกรุณาส่งคืนรถให้เธอทันที แล้วเรื่องของคุณกับของฉันล่ะ ตัวเธอเองก็เป็นของเสี่ยวซานของเรา ถ้างั้นรถของเธอก็ต้องเป็นของเสี่ยวซานของเราอย่างแน่นอน ถูกต้องเลย ถ้าอย่างนั้น คุณหมายความว่ารถของเธอคืออะไร เราจะคืนมันให้เธอได้อย่างไร ผู้หญิงอย่างเธอ ขับรถดีขนาดนี้ ไม่ใช่เรื่องสิ้นเปลืองเลย ประการแรกไม่มีการซื้อขายมนุษย์อีกต่อไปแล้วเธอแต่งงานกับคุณเพื่อเป็นภรรยาของคุณไม่ใช่ถูกขายให้คุณเพื่อเป็นทาสประการที่สองการที่ลูกชายของคุณนำทรัพย์สินของผู้อื่นไปและปฏิเสธที่จะคืนเป็นการกระทำหลวงเหนียวที่ผิดกฎหมายคุณจะต้องติดคุกเพราะเรื่องนี้คุณได้ยินชัดเจนไหม แล้วจะติดคุกด้วยเหรอ แค่คืนมันไปครั้งนี้นี่เป็นเพียงการตักเตือนด้วยวาจาเท่านั้น The film หากมี was ครั้งหน้า translated and คุณเตรียมตัวเข้าคุกได้ narrated เลย by M Media. คุณได้ยินชัดเจนไหม ฉันรู้ เสี่ยวซาน แกบอกว่าแกเสียเมียไป แค่นั้นก็แย่พอแล้ว แต่แกยังเสียรถไปด้วย ฉันไม่คิดเลยว่าแกจะลงเอยแบบนี้ ถูกต้องแม้ของเขาเอาแต่โอ้อวดเรื่องไว้สารให้พวกเราฟังเสมอแต่งงานกับผู้หญิงในเมืองอาศัยอยู่ในบ้านสวยๆขับรถดีๆและเป็นผู้นำกลายเป็นว่าเขาไม่มีอะไรเลยผู้หญิงของเขาเองถึงกับหนีตามชายชราไป เธอ เว่ยซานท่านเคยคิดเสมอว่าท่านเป็นเด็กที่มีอนาคตมากที่สุดในหมู่บ้านของเราซึ่งเป็นเหตุผลที่ข้าให้ท่านเป็นประธานในการบูชาบรรพบุรุษข้าไม่คาดคิดเลยว่าท่านจะทำให้เรื่องยุ่งยากขนาดนี้ ผม หนังสือแจ้งการแต่งตั้ง ดูสิทุกคน ฉันเพิ่งได้รับหนังสือแต่งตั้งจากกลุ่มบริษัทหยุนซานฉันเว่ยซานได้รับการเลื่อนตำแหน่งเป็นรองประธานอย่างเป็นทางการแล้ว รองประธาน และที่สำคัญกว่านั้น สำนักงานใหญ่ยังบอกอีกว่าท่านประธานจะมอบให้ฉันด้วยตนเอง หนังสือแต่งตั้งในงานแต่งงานของฉัน ดี นี่เป็นเรื่องจริงเหรอ ถ้าแกได้เป็นรองประธานแล้ว เงินเดือนต่อปีของแกต้องเป็นหลาย10 ล้านแน่ๆ อะไรนะ เงินเดือนประจำปีหลาย10 ล้าน มากกว่า10 ล้าน ฉันรู้แล้วเว่ยซานของเรา มีอนาคตจริง ถูกต้องเลย แล้วรถคันเดียวมันมีค่าอะไร ถูกต้องเลย ยิ่งไปกว่านั้นในอีก2 วัน ก็คืองานแต่งงานของโจทิงหยงกับฉัน แม่ เมื่อถึงเวลานั้น ฉันจะทำให้ผู้หญิงคนนั้นโจทิงหยงคุกเข่าและขอโทษแม่ให้ได้ ยิ่งไปกว่านั้น ทันทีที่ฉันเว่ยซานได้เป็นรองประธาน ฉันจะลงทุนให้หมู่บ้านฟู่หมานของเราทันที100 ล้าน เยี่ยมดี100 ล้าน ฉันรับประกันว่า ชาวบ้านในหมู่บ้านฟู่หมานของเรา ทุกคนจะได้ขับรถหรูและสร้างบ้านใหม่ เซียวซันท่านลุงรู้มาตั้งแต่ท่านยังเด็กว่าท่านเป็นเด็กดีที่จดจำความเมตตาและตอบแทนตอนนี้เมื่อท่านเติบโตขึ้นและประสบความสำเร็จท่านก็ไม่ลืมเพื่อนร่วมหมู่บ้านของท่าน
ช่เลย ฉันบอกแล้วว่าผู้หญิงเลวคนนั้น ไม่รู้จักที่ทางของตัวเอง กล้าดียังไงมาวางท่าต่อหน้าเสี่ยวซานเสี่ยวซานของเราเป็นลูกที่มีอนาคตมากที่สุดในตระกูลเหวยของเรา ใช่แล้ว นับจากนี้ไปตระกูลเหวยของเราจะมีชื่อเสียงโด่งดัง ใช่แล้วลูกพี่ลูกน้องต่อไปที่กลุ่มยุนซ่านคุณต้องดูแลน้องสาวคนนี้ด้วยนะ เวยซันการมีท่านอยู่ในหมู่บ้านฟูมานคือความภาคภูมิใจของหมู่บ้านฟูมานใช่ไหมล่ะ ใช่แล้ว เวยซันของเราเป็นหน้าเป็นตาให้พวกเราจริงๆในครั้งเดียวสามารถเป็นรองประธานได้ เฮยเว่ยซานเมื่อแกประสบความสำเร็จแล้วอย่าลืมเพื่อนร่วมหมู่บ้านของแกนะ วางใจได้เลยทุกคน ทันทีที่ฉันไว้สารได้เป็นรองประธาน ฉันจะนำหมู่บ้านผู้หมานของเราอย่างแน่นอน ไปสู่ความเจริญรุ่งเรืองและความมั่งคั่ง และบรรลุความมั่งคั่งพอสมควร ดี และอีกอย่างในอีก 2-3 วันจะเป็นงานของเสี่ยวซานของเรางานแต่งงานกับโจถิงหยงงานเลี้ยงถูกจัดเตรียมไว้แล้วและถ่ายรูปแต่งงานไปแล้ว ถูกต้อง เธอเป็นผู้หญิงที่กำลังตั้งครรภ์ถ้าเธอทิ้งเสี่ยวซานของเราไปเธอจะยังแต่งงานได้อีกเหรอ ถูกต้องเลย ใช่เมื่อถึงเวลานั้นทันทีที่โจถิงหยงคนนั้นได้ยินว่าเสี่ยวซานของเราเป็นรองประธานเธอจะไม่เหมือนสุนัขที่มาขอร้องเสี่ยวซานให้อภัยหรือไม่ใช่เหรอ หมอคะลูกสาวของฉันเป็นอย่างไรบ้างฉันเสียใจมากอะไรนะ ผลการตรวจสุขภาพ เด็กคนนั้นลูกดูแล้วรู้สึกไม่สบายตรงไหนบ้างรีบบอกพ่อเร็วเด็กคนนั้นไม่สามารถช่วยชีวิตไว้ได้ไม่เป็นไร การที่เด็กคนนี้จากไปอาจจะเป็นเรื่องที่ดีที่สุดแล้ว พวกเขาต่างพูดว่าลูกสาวที่มีบุญวาสนาจะไม่เข้าบ้านที่ไม่มีบุญ เมื่อเด็กคนนี้จากไปแล้ว ฉันก็สามารถตัดขาดกับเว่ยซานได้ง่ายขึ้นด้วย นี่เซียวยงวันนั้นที่หมู่บ้านฟูมานทำไมคุณถึงไม่ยอมให้ฉันบอกพวกเขาตัวตนของฉัน เมื่อพิจารณาจากความโลภของตระกูลเว่ย ถ้าพวกเขารู้ว่าเราเป็นใครกันแน่ พวกเขาจะยอมให้เราจากไปง่ายๆหรือไม่ โรงแรมเพนินซูล่าแกรนด์ สวัสดีครับคุณโจเราคือโรงแรมเพนินซูล่าแกรนด์คุณได้จองงานเลี้ยงแต่งงานไว้เมื่อเดือนที่แล้วกำหนดไว้สำหรับอีก 2 วันข้างหน้าท่านครับท่านผู้หญิงนี่คือสถานที่จัดงานที่ดีที่สุดในโรงแรมของเราเหมาะสมอย่างยิ่งที่จะเป็นสถานที่สำหรับพิธีแต่งงานของคุณทั้งสอง ภรรยา ดูสิ เมื่อถึงเวลานั้น พ่อสามีของเธอจะนำเธอออกมาจากตรงนั้น แล้วฉันจะจับมือเธอ และสวมแหวนให้เธอ ฉากนั้น แค่คิดก็มีความสุขมากแล้ว ใช่ The film was มีความสุขมาก translated and narrated by M. สวัสดี Media. เราจะจองที่นี่ เรียบร้อย คุณต้องการชำระเงินมัดจำด้วยวิธีใดครับ ภรรยา เธอรู้ไหม แม่ของฉันอาการโรคไขข้ออักเสบกำเริบเมื่อเร็วๆนี้ ฉันรู้ ฉันจะจัดการเอง สวัสดี กรุณาใช้บัตรนี้ เรียบร้อย ความคาดหวังในอดีตทั้งหมดเป็นเพียงฟองสบู่อันลวงตา ดังนั้นตั้งแต่เวลานั้นเป็นต้นมา เว่ยซานก็เริ่มแล้ว วางแผนร้ายต่อฉัน งานแต่งงานนี้ ฉันจะไม่จัดมัน พ่อ ฉันต้องการเปลี่ยนให้เป็นงานเลี้ยงอาหารค่ำของครอบครัว เพื่อฉลองที่ฉันได้เห็นอย่างชัดเจนท่าแท้ของเว่ยซานและครอบครัวของเขา การเกิดใหม่หลังภัยพิบัติ การหลุดพ้นจากความทุกข์ยาก ดีมาฉลองกันเถอะเพื่อปัดเป่าโชคร้ายลูกไม่ว่าลูกจะตัดสินใจอะไรพ่อสนับสนุนลูก
พ่อ ขอบคุณค่ะ ลูกที่ดี ตอนนี้ไม่เป็นไรแล้ว เมื่อลูกรู้สึกดีขึ้นพ่อจะพาลูกกลับบ้าน สวัสดีครับคุณโจ รูปถ่ายของฉันเสร็จหรือยัง ผมจะนำมาให้คุณดูทันทีครับ นี่คือ รูปถ่ายของคุณกับคุณเว้ย เกี่ยวกับรูปถ่าย คุณไม่จำเป็นต้องบอกเว้ยซาน เรียบร้อยครับไว้โอกาสหน้าเชิญใหม่นะครับ The film was translated and narrated by M Media. เว้ยซาน ทุกสิ่งระหว่างเรา จบลงแล้ว งานเลี้ยงตระกูลโจ วันนี้ เป็นวันที่โจถิงหยง ได้เห็นท่าแท้ของเว่ยซาน หลุดพ้นจากความทุกข์ยาก และรอดพ้นจากภัยพิบัติ นับจากนี้ไปอดีตได้จบลงแล้ว ทุกสิ่งเริ่มต้นใหม่ ชนแก้ว ดีการเริ่มต้นใหม่ มันคือบทใหม่ เสี่ยวหยง ฉันรู้จักชายหนุ่มคนหนึ่ง เขาเป็นคนดีมาก ลองดูสิ ทำไมฉันไม่แนะนำเขาให้คุณรู้จักล่ะ ขอบคุณ ตอนนี้ฉันยังไม่ต้องการออกเดท นั่งลงแล้วกินซะ โอ้ได้สิ กินอาหารของคุณสัตว์ มาครับคุณป้า ทางนี้ เจ้าบ่าวยังไม่มาเลย ทำไมถึงเริ่มงานเลี้ยงแล้ว ถูกต้อง ไม่รู้จักมารยาทบ้างเลยเหรอ เดี๋ยวก่อนเธอ คุณมาทำอะไรที่นี่ ภรรยาของเว่ยซาน เกิดอะไรขึ้น นี่คืองานแต่งงานของแกนะ รอเจ้าบ่าวไม่ได้เหรอ ก่อนที่จะเริ่มงานเลี้ยง แกไม่มีมารยาทเลยแม้แต่น้อย ไร้มารยาทจริง กลับมากับพวกเราเพื่อสักการะบรรพบุรุษทำไมถึงหนี้ตามคนแปลกหน้าไป เธอไม่ได้กำลังส่งเขาให้ไว้ซันยูเหรอแล้วชื่อเสียงของตระกูลเว่ยของเราจะเอาไปไว้ที่ไหน คุณกล้าพูดจริง ๆ ได้ หยุดพูดได้แล้ว เสี่ยวหยง พวกเราทุกคนให้อภัยคุณ พวกเราให้อภัยคุณ ตราบใดที่คุณ ใช้ชีวิตที่ดีกับเสี่ยวซาน และไม่รังแกเขา แม้ว่าแม่จะต้องทนทุกข์กับความไม่สบายใจเล็กน้อย มันก็ไม่เป็นไร ๆ ไม่จำเป็น กลับไปที่คุณจากมา ที่นี่ไม่ต้อนรับคุณ โจถิงหยง ไม่ควรหนีไปกับผู้ชายคนอื่น ทำให้เสี่ยวซานต้องสวมหมวกสีเขียว คุณทำลายชื่อเสียงของเสี่ยวซานได้อย่างไร เขาจะเอาหน้าไปไว้ที่ไหน ผู้ชายคนนี้ของตระกูลเว่ย การให้เกียรติแม่ของตัวเอง เป็นเรื่องที่ดี แกอยากให้ลูกชายของแกลืมแม่ของเขาหลังจากแต่งงานมีภรรยาแล้วหรือ โจถิงหยง พ่อแม่ของแกเลี้ยงดูแกมายังไงกัน ผู้หญิงอย่างแก สมควรที่จะถูกจมน้ำในกรงหมู เธอ การชี้หน้าผู้คนอย่างไม่ระมัดระวัง นี่คือการอบรมสั่งสอนของคุณหรือ แก ผู้หญิง The สารเลว film was translated แกกล้าตีฉันเหรอ and narrated by M แกทำเกินไป Media. แล้ว เว่ยซันอย่านายคุณก็เป็นหัวหน้าครอบครัว นี่คือวิธีที่คุณอบรมสั่งสอนผู้หญิงของคุณเหรอไม่มีความเคารพผู้ใหญ่เลยกล้าที่จะเนมาทำร้ายผู้ใหญ่ โจถิงหยง เธอพยายามจะทำอะไรกันแน่ รีบคุกเข่าลง และขอโทษแม่กับป้าใหญ่ของฉันซะ ขอให้พวกท่านยกโทษให้ ไม่อย่างนั้น ฉันจะไม่แต่งงานนี้แล้วนะ พวกคุณทุกคนออกไป งานแต่งงานถูกยกเลิกไปแล้ว วันนี้เป็นงานเลี้ยงอาหารค่ำของครอบครัวเราสำหรับคนนอกอย่างพวกคุณ ที่นี่ไม่มีที่สำหรับพวกคุณ กรุณาออกไป ใครให้ความกล้าเธอมา กล้าดียังไงมายกเลิกงานแต่งงาน ยกเลิกงานแต่งงาน จะยกเลิกงานแต่งงานได้อย่างไร นี่เป็นเรื่องระหว่างสองครอบครัวของเรา เรายังไม่ได้พบหน้าพ่อแม่ฝ่ายเจ้าบ่าวเจ้าสาวเลยด้วยซ้ำคำพูดของคุณคนเดียวไม่มีความหมาย ฉันคงจำผิดไป ตอนที่จองงานเลี้ยง ตระกูลเว่ยของคุณก็จ่ายเงินด้วย ใครบอกฉันว่าครอบครัวไม่มีเงิน ซึ่งเป็นเหตุผลว่าทำไมตั้งแต่จัดงานเลี้ยงแต่งงาน ไปจนถึงรูปถ่ายงานแต่งงาน และแม้แต่การตกแต่งบ้านใหม่ ฉันถึงต้องจ่ายสินสอดราคาสูง สูงแค่ไหน สินสอด 30,000
และทอง3อย่างก็ไม่ปรากฏให้เห็นอพาร์ตเมนต์ขนาดใหญ่ในเมืองของฉันและรถสินเดิมมูลค่า 800,000 เป็นทรัพย์สินที่จับต้องได้และมีอยู่จริงอะไรนะข้อเรียกร้องต่อครอบครัวของคุณสูงเกินไปหรือ พวกคุณไม่สามารถหาเงินสินสอด30,000ได้ด้วยซ้ำแต่กลับโลภในสินสมรสนั่นไม่ใช่การพยายามได้มาซึ่งสิ่งที่ไม่ได้ทำอะไรเลยและพวกคุณยังต้องการยึดทรัพย์สินทั้งหมดของพวกเขาและฉันก็ยังคงไม่เข้าใจมันเวสานทำไรประโยชน์จริง คุณหมายความว่าอย่างไรกับการได้อะไรมาฟรีต่อ พวกคุณทุกคน หยุดพูดจาไร้สาระที่นี่ได้แล้ว เสี่ยวซานของเรา เป็นรองประธานของบริษัท เงินเดือนต่อปีของเขาคือ10 ล้านทำไมเขาถึงอยากได้สิ่งของเช่นนี้ ที่แทบจะไม่มีค่าอะไรเลย สินสอดของเธอชิ้นนี้ถูกต้องเลย เวสานของเรา เป็นคนที่กำลังจะได้เป็นรองประธาน เงินเดือนต่อปี10 ล้าน10 ล้าน แกรู้ไหมว่ามีเลขศูนย์ตามมาอีกกี่ตัว การที่เรามาที่นี่ หมายความว่าเราให้เกียรติแกมาก่อแกอย่าได้ ถือว่าความเมตตาของเราเป็นความอ่อนแอ รีบคุกเข่าลงต่อหน้าพวกเราโขกศีรษะขอโทษพวกเราซะ ๆ ขอโทษครับ ฉันต้องขอโทษคุณหรือ คุณคู่ควรได้วยซ้ำไปหรือ นี่ แกอย่าลืมนะ ในท้องของแกกำลังอุ้มเชื้อสายของตระกูลเว่ยของเราอยู่ ถูกต้องแล้ว โจวถิงหยง รวยแล้วยังไง คุณไม่ได้ท้องกับ ลูกของเสี่ยวซานหรอกหรือ โจถิงหยง ความไร้สาระของเธอมีขีดจำกัดนะ ตอนนี้เธอต้องรีบขอโทษแม่ของฉัน และป้าใหญ่ของฉัน คุกเข่าลงโกกศีรษะฉันอาจจะยังพิจารณาแต่งงานกับเธอ ให้เธอเป็นภรรยาของรองประธานของฉัน แกก่อเรื่องวุ่นวาย แต่สุดท้ายแล้ว แกก็ยังต้องอ้อนวอนให้เว่ยซานแต่งงานกับแกอยู่ดีไม่ใช่เหรอ ไม่อย่างนั้น ผู้หญิงจรจัดอย่างแก ใครจะต้องการแก ถูกต้อง ใช่ไหมล่ะ โจถิงหยง ตราบใดที่เธอคุกเข่าลงตอนนี้ และขอโทษแม่กับป้าใหญ่ของฉัน แล้วก็เก็บอารมณ์ร้ายๆของเธอไป คอยปรนนิบัติแม่ของฉันที่บ้าน และฉันจะปล่อยให้เรื่องที่ผ่านมาแล้วผ่านไป และให้เธอเป็นภรรยาของรองประธานของฉันต่อไป ทุกเดือน ฉันจะให้เงินค่าใช้จ่าย 5,000 แก่เธอ ไม่อย่างนั้น ผู้หญิงไร้ค่าอย่างเธอ ไม่มีใครต้องการเธอหรอกแม้ว่าเธอจะเสนอตัวและจ่ายเงินให้พวกเขาด้วยซ้ำ ถ้าไม่ใช่เพราะพ่อของฉันกังวลว่าฉันจะต้องทนทุกข์ทรมานหลังจากแต่งงานกับคุณ คุณคิดว่าแค่เพียงคุณ เขาจะสามารถเป็นรองประธานได้อย่างไร เว่ยซาน ฉันสามารถทำให้คุณทะยานสู่เมฆได้ และแน่นอนฉันก็สามารถทำให้คุณตกลงสู่ฝุ่นผง เธอจ้องฉันทำไม รีบขอโทษซะ ไม่อย่างนั้น ฉันจะไม่พิจารณาเรื่องแต่ง ที่ไหน หลานชายของฉัน หลานชายคนโตของฉัน โดยผู้หญิงคนนี้ โดยผู้หญิงใจร้ายคนนี้ ถูกฆ่า โจถิงหยง ผู้หญิงใจร้าย หลานชายคนโตของฉัน ถูกฆ่าโดยผู้หญิงใจดำคนนี้ มันจะเป็นอันตรายถึงชีวิต โจถิงหยง เธอช่างไร้กาจได้ขนาดนี้เชียวเหรอ แกกล้าทำร้ายแม่ฉัน แกนอกใจฉันลับหลัง ผู้หญิงชั่วช้า เหวยซาน พวกเราเลิกกันไปแล้ว ฉันบอกว่า พวกเรามันจบแล้ว ไม่ว่าคุณจะโกรธแค่ไหนก็ตาม คุณทำแบบนั้นกับเด็กไม่ได้ เด็กไม่รู้อิโนอิเน เด็กไม่มีความผิด แม้ว่าคุณต้องการจะทำเช่นนั้นกับเด็ก คุณควรจะปรึกษาหารือกับเวสาน ภรรยาของเหวยซานสร้างเหลือทนจริงๆ งานแต่งงานเตรียมพร้อมไว้หมดแล้ว แล้วตอนนี้ก็เกิดเรื่องนี้ขึ้นอีก ขอบคุณพระเจ้าที่ภรรยาคนนี้ไม่ได้แต่งงานเข้ามาในครอบครัว ถ้าเธอได้แต่งงานเข้ามาในครอบครัว จะมีความสงบสุขได้หรือ โจถิงหยง ถ้าแกโกรธก็มาลงที่ฉันได้เลย ทำไมแกถึงทำแท้งเด็กคนนั้น ผู้หญิงใจร้าย เหวยซาน มันคือแก ที่เป็นคนฆ่าลูกของเราด้วยตัวเอง แกพูดเหลวไหล ฉันจะทำแท้งเด็กคนนั้นได้ยังไง โจถิงหยง หยุดใส่ร้ายฉันได้แล้ว แกได้ลืมไปแล้วหรือ ว่าแกทำอะไรกับฉันไว้ สิ่งที่แกทำกับฉัน และลูกของฉันในวันที่พวกเรากลับบ้านไปไหว้บรรพบุรุษ ในวันที่มีพายุ อุณหภูมิลดต่ำลง แกทิ้งฉันไว้คนเดียวที่จุดบริการศาลบรรพบุรุษของตระกูลเหวยของแกทำให้ฉันต้องทนทุกข์กับกฎของตระกูลทั้งหมด แกคิดว่าลูกจะรอดได้หรือ แกรู้อยู่ชัดๆว่า ฉันกำลังตั้งท้องลูกของแก แต่แกก็ยังปล่อยให้ป้าของแกตีฉันด้วยหวาย และบังคับให้ฉันคุกเข่าบนตะปู อย่านะ อย่านะ มันคือแกเป็นคนฆ่าลูกของฉัน
เหวยซาน แกเป็นคนฆ่าลูกชายของแกด้วยตัวเอง ในวันที่มีพายุฝนเช่นนี้ทิ้งหิ้งตั้งคันไว้บนทางหลวงครอบครัวนี้คิดอะไรอยู่คุกเข่าและทุบๆตีและคุกเข่าบนกระดานตะปูไม่ต้องพูดถึงคนธรรมดาแม้แต่นาจากเขายังทนไม่ได้แม้แต่เขาก็ยังทนไม่ได้ พวกเขาต่างพูดว่าผู้หญิงที่ดีไม่ควรแต่งงานเข้าบ้านที่ไม่มีโชคถิงหยง คุณควรเลิกกับผู้ชายคนนี้ซะ ไม่เป็นไปไม่ได้ ใช่ เป็นไปไม่ได้ ตอนนั้นพวกเราไม่ได้แต่ต้องท้องของแกเลย เด็กจะหายไปได้ยังไง ถูกต้อง โจถิงหยง แกกำลังโกหกพวกเราอยู่เหรอ อย่าคิดว่าแค่แกพูดโกหกแล้วจะหลอกพวกเราได้ ผู้หญิงชั่วช้า ถูกต้องเลยเสี่ยวหยง แกทำแบบนี้ได้ยังไง ไม่ว่าแกจะว่าไอเวซานก็ตาม เขาก็ยังเป็นพ่อของเด็ก เขาจะสามารถทำไม่ดีกับลูกได้ยังไง ต้องเป็นแกแน่ๆที่ทำให้ลูกหายไปเอง แล้วตอนนี้แกก็มาโทษเสี่ยวซาน ใช่ไหมล่ะ แกน่ารังเกียจ หยุดพูดเรื่องไร้สาระที่นี่ อะไรนะที่บอกว่าฉันทำลูกตายเอง ตอนที่ฉันท้องเสี่ยวซาน ไม่ต้องพูดถึงการลงโทษของครอบครัว กลางฤดูร้อน อุณหภูมิ 30 หรือ 40 องศา ฉันยังต้องทำงานในทุ่งนา เสี่ยวซาน ก็ไม่ได้เกิดมาอย่างสมบูรณ์แข็งแรงหรอกหรือ ตัวคุณเองก็อ่อนแอ คุณทำลายลูกด้วยตัวคุณเอง แล้วตอนนี้คุณก็มาโทษเสี่ยวซานของเรา แม่ของเวสานสิ่งที่คุณพูดมีเหตุผลในสมัยของเราเมื่อผู้หญิงคลอดลูกพวกเขาก็ยังคงทำงานในทุ่งนาเหมือนเดิมถ้ามันไม่ได้เกิดจากความตั้งใจของคุณเด็กจะหายไปได้อย่างไร นั่นไม่จำเป็นต้องเป็นความจริงเสมอไป คนหนุ่มสาวสมัยนี้ สุขภาพของพวกเขาแย่มาก โดยเฉพาะอย่างยิ่งพันยาวัยสาวในเมืองเหล่านี้ The ที่ film ผิวพรร was ณบอบบางและ translated เนื้อตัวอ่อนนุ่ม and พวกเขาดูแล narrated ยาก by media. โจทิงยงผู้หญิงอย่างเธอมีความคิดชั่วร้ายมากเกินไปเธอควรถูกลงโทษตามกฎของตระกูล ถูกต้อง ผู้หญิงอย่างแก สมควรถูกลงโทษตามกฎหมายครอบครัว แกกล้าใช้เด็กเป็นข้อต่อรองด้วยซ้ำ ฉันว่าแกกำลังหาเรื่องให้ถูกลงโทษ ผม ให้ตายสิแกกล้าตีฉันเหรอ เหวยซาน มองให้ชัดๆ ว่าลูกเสียไปได้อย่างไร ผม ได้รับผลกระทบอย่างมาก ไม่ มันจะเป็นไปได้ยังไง มันจะเป็นเพราะฉันได้ยังไงกัน ไม่ใช่แค่ท่านแม่ ท่านป้าใหญ่ ตอนนั้นพวกท่านไม่ได้บอกหรือว่า มันจะไม่เป็นอันตรายต่อท้องของเธอ แล้วทำไมเด็กถึงยังหายไป ทำไม ฉัน ในสมัยของเรา พวกเราทุกคนก็ผ่านเรื่องแบบนี้มา ใครจะรู้ว่าเธอไม่สามารถรักษาเด็กไว้ได้ เสี่ยวซาน ลูกจะโทษแม่ของลูกในเรื่องนี้ไม่ได้เด็ดขาด ฉันคิดว่า เธอทำมันโดยตั้งใจ อาศัยความจริงที่ว่าเธอมีลูกอยู่ในท้อง เธอก็เลยเย่อหยิ่งและวางท่า แกกำลังพูดเรื่องไร้สาระอะไรอยู่ ฉันจงใจทำให้ลูกของตัวเองตายอย่างนั้นหรือ มันชัดเจนว่าเป็นพวกแกทั้งหมด ถ้าไม่ใช่เพราะเธอที่ดื้อรั้นยึดติดกับรถและปฏิเสธที่จะลงต่อหน้าเหวยซานทำให้อับอายแม่ของเขา เมื่อเธอมาถึงหมู่บ้าน เธอยังทำตัวหยิ่งยโสและอวดดี เธอรังแกคนอื่น เธอจะหลีกเลี่ยงการรับโทษทางครอบครัวได้หรือ ฉันคิดว่า เธอแค่ตั้งใจอยากจะทำให้เด็กในท้องของเธอเสียชีวิต เพียงเพื่อทำให้พวกเขารู้สึกไม่สบายใจ ถูกต้องโชคดีที่เวสานไม่ได้แต่งงานกับเธอถ้าตระกูลเวยของเราได้ลูกสะใภ้อย่างเธอนั่นคือโชคร้ายแบบชั่วอายุคนจริง โจถิงหยง แกไม่รู้หรือว่าแม่ฉันห่วงใยเด็กคนนี้มากแค่ไหน แกใจร้ายได้ขนาดนี้ได้ยังไง ๆคุณกำลังพยายามทำอะไรเธอทำผิดพลาดเธอควรถูกลงโทษตามกฎของตระกูลแม้แต่ตอนนี้เธอก็ยังดื้อรั้นและไม่สำนึกผิดฉันคิดว่าการเคียนตีมันเบาเกินไปเวซานดูภรรยาที่คุณหามาสิ ถูกต้อง เธอทำผิดแล้วยังคิดว่าตัวเองมีเหตุผลอันสมควรหรือ แม่ของเหวยซานไม่สบาย ไม่ใช่ว่าเธอไม่รู้เรื่องนั้น เธอช่างอกตัญญูยิ่งนัก และเธอยังทำแท้งทายาทของตระกูลเหวยอีกด้วย ในอนาคตใครจะกล้าแต่งงานกับเธอ ในอนาคตฉันจะแต่งงานกับใคร และฉันจะให้กำเนิดลูกกับใคร มันไม่เกี่ยวกับพวกแกเลยแม้แต่น้อย โจถิงหยง คุณทำแท้งทายาทของตระกูลเหวยของเรา แล้วคุณยังหวังที่จะแต่งงานกับคนอื่นอีกหรือ ฉันจะบอกให้ ไม่มีทาง เหวยซานของเรา ตอนนี้เป็นรองประธานของดึนซาง และมีอำนาจตัดสินใจขั้นสุดท้ายในไหเฉิง คุณกล้าที่จะลบหลู่ตระกูลเหวยของเรา แล้วยังหวังที่จะมีชีวิตอยู่อย่างสงบสุขอีกหรือ ฉันจะบอกให้ รีบคุกเข่าขอขมาและขอโทษพวกเราซะ คืนมา รถ บ้าน คืนให้เหวยซานของเรา คุณกับคนของคุณคนนั้น อย่าแม้แต่จะคิดว่าจะใช้ชีวิตในไหเฉิงต่อไปได้อีก อย่างนั้นหรือ แกเชื่อจริงๆ หรือว่าลูกชายของแก มีความสามารถที่ยิ่งใหญ่ขนาดนั้น ที่จะพลิกไหเฉิงให้กลับตลปัดได้ ฉันแนะนำให้เธอมีสติ รีบมาคุกเข่าลงต่อหน้าพวกเรา และขอโทษซะ
มิฉะนั้น หลังจากวันนี้ เธออาจจะไม่มีวันพรุ่งนี้ก็ได้ การซื่อสัตย์และทำตามหน้าที่มันไม่ดีกว่าหรอเธอทำผิดพลาดครั้งใหญ่ขนาดนี้แต่เวซันก็ยังเต็มใจที่จะให้อภัยเธอผู้ชายที่ดีขนาดนี้แล้วเธอยังไม่รู้จักที่จะทนุถนอมเขาอีกหรือและเธอยังคงสร้างปัญหาที่นี่ถูกต้องเวซันเป็นชายหนุ่มที่โดดเด่นมากรองประธานที่มีเงินเดือนประจำปีหลาย10 ล้านมีผู้หญิงจากตระกูลดีๆกี่คนที่พยายามจะเอาใจเขา ผู้หญิงประเภทนี้ที่ฆ่าลูกของตัวเองควรถูกจับถูกหน้าในบ่อถูกขังในกรงมือเราต้องลงโทษเธออย่างรุนแรง ทำไมแกยังยืนอึ้งอยู่ตรงนั้น รีบคุกเข่าลงเดี๋ยวนี้ The ก้ม film กราบ was ขอเข้ามาต่อหน้าผู้ใหญ่ translated คุกเข่า and โขกศีรษะ narrated และยอมรับ by ผิด Henry แกปล่อยนะปล่อยฉัน แกปฏิเสธการดื่มอวยพรและเลือกที่จะดื่มเครื่องดื่มลงโทษแทนใช่ไหม ฉันจะทำให้แก ดูสิว่าใครกล้าแต่ต้องเธอ ปล่อยลูกชายฉันเดี๋ยวนี้ เธอรู้ไหมว่านี่คือใคร นี่คือรองประธานของกลุ่มหยุนซาง กล้าทำกับเขาแบบนี้ได้อย่างไร เธอเบื่อที่จะมีชีวิตอยู่แล้วหรือ เป็นแค่รองประธานเท่านั้นกล้ามาแต่คนต่อหน้าฉันหรือ แกเป็นใครกันแน่ ถึงกล้าพูดกับฉันแบบนี้ ครั้งที่แล้วแกแอบอ้างเป็นเศรษฐีที่ร่ำรวยที่สุดและแกก็หลอกคนอื่นไปได้ วันนี้ฉันจะทำหน้าที่แทนหยุนซางเพื่อจัดการภายใน คุณเป็นรองประธานของยุนซันใช่ไหมไม่ต้องกังวลคุณจะไม่ได้เป็นอีกนาน แกยังจะพยายามพูดอีกเหรอว่าแกคือเศรษฐีที่ร่ำรวยที่สุดในหนานเฉิงประธานของหยุนซาง แกหน้าด้านมาก ถูกต้องฉันคือประธานของบริษัทยุนซันไอ้คนโกหกแกไม่คูลันดอร์หรือแกทำไมยังอยู่แต่ลังอยู่ตรงนั้นโยนพวกเขาออกไปแก ปล่อยฉันนะ ปล่อยฉันนะปล่อยฉันนะ ปล่อยฉันนะ เฮ้พวกแก พวกเด็กลือคอกล้าดียันเนมาผลักฉัน พวกนี้เป็นคนประเภทไหนกัน ทำไมพวกเขาถึงใช้ความรุนแรง ทำไมเสี่ยวหยงไม่ปรึกษาพวกเรา ก่อนที่จะยกเลิกงานแต่งงาน แถมเธอยังทำแท้งลูกของตระกูลเหวยของเราอีกด้วย เธอทำเรื่องแบบนี้ได้อย่างไร นั่นคือเชื้อสายของตระกูลเหวยของเรานะ หลานชายคนโตของฉันดูสิ ถูกต้อง เสี่ยวหยงคนนี้ก็ทำเกินไปแล้ว จะไม่เป็นไรถ้าเธอไม่ก้มกราบและขอโทษแม่ของเธอ นั่นก็ไม่เป็นไร แต่เธอยังไล่พวกเราทุกคนออกจากโรงแรมอีกด้วย เสี่ยวซาน เสี่ยวหยงคนนี้เธอ ดูถูกเหยียดหยามเธออย่างสิ้นเชิง เวยซันคุณคือลูกหลานที่มีอนาคตที่สุดในหมู่บ้านฟูใหม่ของเราคุณจะปล่อยให้ผู้หญิงคนหนึ่งมาเหยียบย่ำคุณและปฏิบัติกับคุณเหมือนเศษดินไม่ได้ในเมื่อเธอติดตามคุณมาเธอก็ต้องปฏิบัติตามกฎของตระกูลเหวยของเราคุณไม่สามารถทำใจเธอได้ดูเด็ดขาด ไม่ต้องกังวล แม่ ท่านอาใหญ่ท่านป้าใหญ่ เมื่อฉันได้เป็นรองประธานของกลุ่มบริษัทหยุนซางและมีเงินเดือนหลาย10 ล้าน โจถิงหยงคนนี้เธอจะไม่ต้องกลับมาอย่างเชื่อฟังเหรอ ไม่อย่างนั้นด้วยสถานการณ์ของเธอ เธอจะไปหาผู้ชายที่ดีกว่าฉันได้ที่ไหน ใช่ไหม ถูกต้อง เสี่ยวซานของเราพูดถูก แล้วไงถ้าเธอมาจากในเมือง แล้วไงล่ะ เธอก็ยังเป็นแค่รองเท้าเก่าที่ถูกเล่นจนช้ำแล้วไม่ใช่หรือ คนอย่างเธอ รองเท้าเก่าที่เคยทำแท้งมาแล้ว ใครจะยังต้องการเธออีก นอกจากเสี่ยวซานของเราแล้ว ใครจะรับเธอไปได้อีก ใช่ไหมล่ะ ถูกต้อง คอยดูเธอ สวัสดี คุณเบลย์สำนักงานใหญ่แจ้งให้คุณทราบว่าการแต่งตั้งของคุณในครั้งนี้ถูกยกเลิกแล้วและคุณถูกปลดออกจากตำแหน่งโดยมีผลทันทีถูกขึ้นบัญชีดำทั่วทั้งอุตสาหกรรม เดี๋ยวก่อน สำนักงานใหญ่ทำผิดพลาดเหรอทำไมถึงไล่ฉันออก ถูกปลดเลย ทุกประการหลังจากการตรวจสอบโดยสำนักงานใหญ่คุณถูกสงสัยว่าใช้ความรุนแรงในครอบครัวทำร้ายแฟนสาวที่กำลังตั้งครรภ์คุณบริษัทไม่สามารถยอมรับพนักงานที่มีความประพฤติบกพร่องได้ ผม เสี่ยวซาน เกิดอะไรขึ้น ผม เซียวหยงพ่อไม่คาดคิดเลยว่าทั้งครอบครัวของพวกเขาจะกล้าทำกับลูกแบบนี้ ไม่ต้องกังวลพ่อได้รีทุกอย่างไปจากเขาแล้ว ลูกสาวของพ่อจะไม่ทนทุกข์ทรมานเปล่า ขอบคุณพ่อ เธอหมายความว่าตำแหน่งรองประธานนี้ยังไม่ทันได้มั่นคง แล้วมันก็หายไปแบบนั้นเลยหรือ เวยซันคุณทำเรื่องนี้ผ่านได้อย่างไร คุณปล่อยให้ความสำเร็จหลุดลอยไปได้อย่างไรในเมื่อมันอยู่แค่เอื้อม เสี่ยวซาน อย่าทำให้แม่ตกใจนะ นี่ที่จริงแล้วมันเกิดอะไรขึ้นกันแน่ ตำแหน่งรองประธานที่สัญญาไว้ จะหายไปเฉยๆแบบนั้นได้อย่างไร หลังจากการตรวจสอบโดยสำนักงานใหญ่คุณถูกสงสัยว่าใช้ความรุนแรงในครอบครัวทำร้ายแฟนสาวที่กำลังตั้งครรภ์คุณบริษัทไม่สามารถยอมรับพนักงานที่มีความประพฤติบกพร่องได้ เป็นเธอ ต้องเป็นเธอแน่ ต้องเป็นโจถิงหยงแน่ ต้องเป็นโจถิงหยงที่รายงานฉัน
คนที่สำนักงานใหญ่หยุนซางบอกฉันว่าฉันทำร้ายโจถิงหยง จะเป็นใครไปได้นอกจากเธอ เป็นเพราะเธอช่างใจร้ายได้ถึงขนาดนี้เชียวหรือ หนีไปกับชายแก่คนหนึ่งไม่เพียงแต่ทำให้คุณเสียหน้าไปหมด ยกเลิกงานแต่งงาน ตอนนี้เธอยังต้องการที่จะทำลายอนาคตของคุณอีกด้วย บาปกรรมอะไร ที่ตระกูลเว่ยของเราได้ก่อไว้ ถึงได้มีลูกสะใภ้แบบนี้ เสียวซานบอกฉันมา หลังจากที่เธอก่อเรื่องวุ่นวายขนาดนี้ เธอและแม่ของเธอจะ ยังมีหน้ากลับมาที่หมู่บ้านฝูหมาของเราได้อย่างไร แม่ ฉันจะไปหาโจถิงหยงเดี๋ยวนี้และถามเธอ ฉันจะให้เธออธิบายให้ได้ เธอควรไปถามเธอ โจถิงหยง เหวยซาน เฮ้เหวยซาน แกกำลังทำอะไรอยู่ ผู้หญิงสารเลว แกทำให้ฉันต้องตามหาแกอย่างหนัก พูดมา แกหนีไป รายงานฉันกับหยุนซางเหรอ แกทำให้ฉันตกงาน แกอยากทำลายฉันขนาดนั้นเลยเหรอ แกคิดว่าฉันเป็นคนทำหรือ กลุ่มหยุนสร้างได้รายงานแก ไม่ใช่แก แล้วจะเป็นใครไปได้อีก ไม่ต้องห่วง แกไม่ยอมให้ฉันอยู่อย่างสบาย ฉันก็จะไม่ยอมให้แกอยู่อย่างสบายเหมือนกัน ถ้าแกอยากทำลายฉัน เชื่อฉันสิฉันจะลากแกไปลงนรกด้วยกัน ไม่ได้ ตอนนี้พวกเราไม่สามารถยั่วโมโหเขาได้ ไอ้คนบ้าคนนี้ จะเป็นฉันไปได้อย่างไร เหวยซาน เรื่องที่แกตกงาน มันไม่เกี่ยวกับฉันเลย วันนั้นมีคนมากมายอยู่ที่งานไหว้บรรพบุรุษ ใครจะรู้ว่าเป็นใครกันแน่ ที่นำเรื่องนี้ไปถึงสำนักงานใหญ่ของหยุนสร้าง แกหมายความว่ายังไง ลองคิดดูสิแกต้องการเป็นรองประธานของหยุนสร้าง เรื่องนี้มันได้แพร่กระจายไปทั่วหมู่บ้านของแกแล้ว ทุกคนในหมู่บ้านฝูหม่านรู้ดี ว่าแกคือคนที่มีอนาคตมากที่สุดในตระกูลเหวย รองประธานที่มีเงินเดือนปีละ10 ล้าน แกรับประกันได้ไหม ว่าจะไม่มีใครอิจฉา แกรับประกันได้ไหม ว่าจะไม่มีใครอยากทำลายแก โอเมนาท่านประธานโจกล้องวงจรปิดแสดงให้เห็นว่าเวยซานได้เข้าไปในลานจอดรถแล้ว คุณผู้หญิงก็เดินตามเขาเข้าไปด้วย อะไรนะอย่าแล้ว เซียวยงกำลังตกอยู่ในอันตราย เร็วเขาพาคนไปที่นั่น ครับ ยิ่งไปกว่านั้น แกเกลียดฉันมากขนาดนั้นเลยหรือ ถ้าแกใส่ใจฉันมากกว่านี้ พวกเราจะเลิกกันได้อย่างไร ลูกของเราจะเกิดอุบัติเหตุได้อย่างไร เหตุผลที่ฉันไม่ต้องการลงจากรถ เป็นเพราะแกกับแม่ของแกทั้งหมด ทำไมคุณไม่ออกจากรถ ทำไมคุณถึงทำให้แม่ของฉันลำบาก คุณก็รู้ว่าแม่ของฉันสุขภาพไม่ดี ฉันไม่ได้สร้างความลำบากใจให้แม่ของแก เหตุผลที่ฉันไม่ต้องการลงจากรถ มันไม่ใช่เพราะลุงของแกทั้งหมดหรือ และป้าของแก ฉันทนพวกเขาไม่ได้ ลุงกับป้าเป็นอะไรไป ลองคิดดูสิ ปกติแล้วป้าของแก เธอเยอะเย้ยแกกับแม่ของแกอย่างไรบ้าง ลองคิดถึงสิ่งที่เธอพูด เธอไม่เคยมองแกอยู่ในสายตาเลย และเธอก็ไม่เคยมองแม่ของแกอยู่ในสายตาด้วย นอกจากนี้ แกคิดว่าฉันโง่ขนาดนั้นเลยหรือ ฉันมีลูกของแกอยู่ในท้อง แล้วฉันจะมาทะเลาะกับแกอย่างนั้นหรือ ฉันชัดเจนว่ากำลังปกป้องแกอยู่ แกบอกฉันมาสิ มีความจำเป็นใดๆที่จะต้องรักษา ความสัมพันธ์ในครอบครัวเช่นนี้ไว้ แล้วปล่อยให้แม่ของเธอถูกรังแกเหรอ จริงเหรอ คุณคิดอย่างนั้นจริงๆเหรอ คุณทำมันเพื่อฉันจริงๆเหรอ นี่คือเหตุผลที่คุณแซงทำเป็นไม่รู้เรื่องรู้ราวเหรอ ฉันขอโทษ ฉันเข้าใจคุณผิดไป ฉันเข้าใจคุณผิดไป เสี่ยวหยง เราอย่าทะเลาะกันอีกเลย เราอย่าทะเลาะกันอีกเลย เรามาคืนดีกันนะ ฉันขาดคุณไม่ได้ ฉันขาดคุณไม่ได้จริงๆ เราไปต่อไม่ได้แล้ว ฉันต้องทนทุกข์ทรมานมากมายในบ้านของคุณ และลูกก็จากไปแล้ว ฉันก้าวข้ามอุปสรรคในใจนี้ไปไม่ได้
ฉันไม่มีทางเลือกนอกจากการยุติความสัมพันธ์กับคุณ เสี่ยวหยง ฉันขอโทษ ฉันผิดไปแล้ว ฉันผิดไปจริงๆ ลูกของเรา เรายังมีลูกได้อีก ตอนนี้เรายังเด็กอยู่เลย เรายังมีลูกได้อีก ฉันจะไม่ถือโทษโกรธคุณที่คุณหนีไปกับชายแก่คนนั้น ฉันขอร้องคุณ ฉันขาดคุณไม่ได้จริง สิ่งที่คุณไว้ใจได้น้อยที่สุดในโลกนี้ คือน้ำตาระเข้เหวยซาน ฉันได้เห็นอย่างชัดเจนแล้วใบหน้าที่แท้จริงของครอบครัวคุณทั้งหมด เส้นทางแห่งความพินาศนี้ ฉันจะไม่ทำซ้ำเป็นครั้งที่2ไม่มีโอกาสเหลืออยู่แล้ว เราจบกันแล้ว ๆ ไม่ได้ ฉันจะไม่ยอมให้คุณทิ้งฉันไป เรายังมีโอกาส คุณมากับฉัน คุณมากับฉัน หยุด ทำไมคุณยังยืนตะลึงอยู่ที่นั่น รีบวิ่งไปเร็ว ผม รีบไปเถอะ ไป หยุดไล่ตาม เสี่ยวหยงทำไมคุณถึงปล่อยให้เหวยซานไป เขามาหาเรื่องถึงหน้าประตูบ้านคุณเลยนะทำไมคุณไม่จับกุมเขา ไม่จำเป็น ตอนนี้เขาควรจะรู้สึกว่า ป้าคนโตของเขาหยางช่วยหลาน คือคนที่ก่อให้เกิดเรื่องทั้งหมดนี้ ผู้ร้ายหลัก ฉันยังไม่เข้าใจ คุณสามารถสั่งสอนเหวยซานและอย่างช่วยหลานได้โดยตรงแยกชัดเจนทำไมต้องอ้อมใหญ่ขนาดนี้ ฉันไม่ต้องการอย่างแน่นอน ที่จะให้มือของฉันเปื้อนเลือดของพวกเขา หยางช่วยหลาน The film was translated and narrated by M Media. ใครกันเหวยซาน ทำไมเธอถึงมาที่นี่ ไอ้ของไร้ประโยชน์ คุณไม่สามารถแม้แต่จะควบคุมผู้หญิงคนเดียวได้ พวกเธอ2 แม่ลูกเหมือนกันเป๊ะ น่าสมเพชจริงๆ แม้แต่การเป็นผู้ชายที่ถูกเลี้ยงดูก็ยังทำได้ไม่ดีพอ ถ้าเธอจัดการก่อนหน้านี้ โจถิงหยงคนนั้น เธอยังจะกล้าท้าทายเธออีกหรือ คุณว่าอะไรนะ ฉันบอกว่าพวกเธอ2 แม่ลูกน่าสมเพชและไร้ความสามารถ โง่ ดูสิแม่แต่ผู้หญิงคนนึงก็สามารถหนีไปกับชายแก่ได้ คุณหุบปากซะ เหวยซาน เธอมีความกล้าขึ้นมาบ้างแล้วใช่ไหม แล้วไง เธอยังอยากจะตีฉันอีกหรือ ตีฉันสิ ตีฉันตรงนี้เลย ถ้าเธอไม่ฆ่าฉันเธอไม่ใช่ผู้ชาย ไร้กระดูกสันหลัง งั้นเธอก็ไม่ใช่ผู้ชาย ให้ตายสิคุณกล้าดีอย่างไร พ่อ เหวยซานเมื่อคืนนี้เขาไปเผชิญหน้ากับอย่างช่วยหลานและเหวยความสนด้วยเหตุผลบางอย่างที่ไม่ทราบแน่ชัดเหวยซานก็ควบคุมอารมณ์ไม่ได้กระทันหันและแทงพวกเขาทั้ง2 คน ตอนนี้เจ้าหน้าที่บังคับใช้กฎหมายกำลังพยายามจับกุมเขาเหวยความสนเสียชีวิตแล้วอย่างช่วยหลานได้รับบาดเจ็บสาหัสในขณะนี้เหวยซานคนนี้เขาเสียสติไปแล้วจริงๆ ช่วงนี้เวลาคุณออกไปข้างนอกคุณต้องระมัดระวังผมกังวลว่าเขาอาจจะมาหาเรื่องกับพ่อ พ่อเข้าใจ ขอบคุณครับพ่อ เสี่ยวหยง เสียวยง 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 เหวยซานบังเอิญ แทงป้าของเขา แม่รู้ว่าลูกมีความสามารถ ถึงแม้จะเป็นสามีภรรยากันเพียงวันเดียว ก็มีบุญคุณกันเป็น100 วัน แม่ขอร้องลูกเพื่อเห็นแก่ความสัมพันธ์ในอดีตของลูก ได้โปรด ช่วยเขาด้วย ช่วยเขาด้วยได้โปรด ไม่นะเสี่ยวหยง ฉันรู้ว่าฉันผิดไปแล้ว ฉันขอร้องคุณ พวกเขา ตอนนี้พวกเขากำลังตามจับฉันไปทุกที่ คุณช่วยฉันกับแม่ของฉันออกไปจากที่นี่ได้ไหม คุณป้า เหวยซาน ฉันบอกคุณแล้ว ไปพัวพันกับชายแก่คนนี้มานานแล้ว นั่นคือเหตุผลที่เธอปฏิบัติต่อเสี่ยวซานของเรา พ่อ ยกเลิกแผนการสนับสนุนสำหรับหมู่บ้านฝูมาน
ภูเขาที่ยากจนและน้ำที่ขุ่นมัวย่อมก่อให้เกิดผู้คนที่สร้างปัญหาคำกล่าวนี้เป็นความจริงอย่างยิ่งธรรมชาติที่สลักอยู่ในกระดูกและเลือดของพวกเขา แม้จะมีเงิน ก็ไม่สามารถชะล้างออกไปได้ เขาคือพ่อของคุณ ถูกต้องแล้วเขาคือพ่อของฉัน โจเยเหวียน ชายที่ร่ำรวยที่สุดในมณฑลหนานเซิง ประธานกรรมการกลุ่มหยุนซาง คุณอยู่ในไหเฉิงมาหลายปีแล้ว คุณต้องเคยได้ยินชื่อเขา เธอช่างเป็นลูกสาวของเศรษฐีที่ร่ำรวยที่สุด พ่อของคุณจะเป็นเศรษฐีที่ร่ำรวยที่สุดได้อย่างไร ฉันคิดว่ามันเป็นแค่ชื่อที่บังเอิญซ้ำกัน ฉันทำอะไรลงไป ฉันทำอะไรลงไป เสี่ยวยง เสี่ยวยง เธอร่ำรวยมาก เธอสามารถช่วยพวกเราได้อย่างแน่นอน ใช่ไหม ตอนนี้เจ้าหน้าที่บังคับใช้กฎหมายกำลังตามจับเขาไปทั่ว ฉันขอร้องเธอ ได้โปรด ช่วยเขาด้วยเถอะ ให้ออกไปจากที่นี่ ได้ไหม ฉันขอร้องเธอ ไม่ใช่ เสี่ยวหยง ฉันผิดไปแล้ว ฉันขอร้องคุณได้โปรดช่วยฉันด้วย เอาล่ะ ฉันจะช่วยคุณ คุณพยายามจะทำอะไร เสี่ยวยง เธอจะทำอะไรกับเสี่ยวซาน เจ้าหน้าที่พบเหวยซานแล้ว เขาอยู่ชั้นล่างของอาคารกลุ่มหยุนซาง โจถิงหยง ผู้หญิงเลว แกกล้าวางแผนร้ายกับฉันได้อย่างไร อะไรนะ เหวยซานทำไมเมื่อก่อนฉันถึงไม่เคยแล้ว เสี่ยวหยง เสี่ยวซาน ได้โปรดช่วยฉันด้วย เสี่ยวซาน เสี่ยวยง เสี่ยวซานรู้ว่าเขาผิดไปแล้ว เธอให้โอกาสเขาอีกสักครั้งไม่ได้หรือ ทำไมเธอถึงได้ใจร้ายขนาดนี้ ฉันเป็นคนใจร้ายเหรอ แม้แต่ตอนนี้คุณก็ยังคิดว่า ฉันเป็นคนก่อให้เกิดเรื่องทั้งหมดนี้เหรอ เป็นฉันเหรอที่บังคับเหวยซานให้ผลักฉันลงจากรถ เป็นฉันเหรอที่บังคับเหวยซานให้ใช้กฎของตระกูล จนทำให้ฉันต้องเสียลูกไป เสี่ยวยง น้องสะพ้ยพวกเธอทุกคนทั้งครอบครัวนี้ ในที่สุดพวกเธอก็หาภรรยาได้ และตอนนี้ก็เริ่มหยิ่งยโสแล้ว น้องสะพ้ยคนหนุ่มสาวสมัยนี้ ไม่เหมือนพวกเรา ภรรยาของหลานชายคนนี้ลงเธอจะไม่เจ็บใช่ไหม แจ้งตำรวจอีกแล้ว จับกุมสามีของตัวเอง และแอบอ้างเป็นลูกสาวของเศรษฐีที่ร่ำรวยที่สุดอีกแล้ว เธอพยายามจะขู่ใคร ท้ายที่สุดแล้ว ฉันควรจะขอบคุณเธอด้วยซ้ำถ้าไม่ใช่เพราะเธอ ฉันจะสามารถรู้จักท่าแท้ของคุณได้เร็วขนาดนี้ได้อย่างไร was translated พอได้แล้ว and narrated by เสี่ยวหยง M Media. ไปกันเถอะ เสี่ยวยง หยางช่วยหลาน ฉัน พ่อ ฮัลโหลพ่อ เสี่ยวหยง แม่ยายของคุณ วิ่งไปที่โรงพยาบาลและข้าอยากช่วยหลานที่นอนเป็นอัมพาตอยู่บนเตียง ตอนนี้ทั้งเธอและลูกสาวถูกจับกุมและนำตัวเข้าสู่กระบวนการยุติธรรมแล้ว ดูจากสถานการณ์นี้แล้ว พวกเขาคงจะไม่ได้ออกมา ผมรู้ เช่นนั้นก็ดีแล้ว เสี่ยวหยง พอได้จะหาที่ปรึกษาให้ลูกแล้ว ถ้าลูกเจออะไรที่นั่นจำไว้ว่าให้โทรหาพ่อ ตกลง